สวัสดีค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่โคโรนาไวรัสกำลังระบาดนะคะหรือว่าโควิด -19 ค่ะกำลังระบาดกันมากเลยนะคะแล้วก็มีการประกาศมีการแจ้งเตือนกันจากหลากหลายที่เลยนะคะว่าให้อยู่ห่างไกลกันนะคะอยู่ห่างๆกันแล้วก็ลดการพบปะพูดคุยกันนะคะดังนั้นสำหรับผู้ป่วยไตบางท่านค่ะที่โคโรนาไวรัสก็กลัวนะคะแล้วก็กลัวการที่จะแพร่ระบาดแต่ว่าก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพที่ก็ยังมีความกังวลใจดังนั้นในช่วงนี้ค่ะหมอก็จะมาตอบคำถามให้ก่อนละกันนะคะเพื่อลดความกังวลใจแล้วก็ไขข้อข้องใจค่ะสำหรับผู้ป่วยท่านนี้นะคะก็ถามหมอเข้ามาแบบนี้นะคะว่าคุณหมอครับผมดูวิดีโอของคุณหมอแล้วผมมีข้อปรึกษาดังนี้นะครับผมเป็นเกาต์ไปรักษาที่โรงพยาบาลมา2 ปีแล้วก็เมื่อวันที่18 มีนาคมที่ผ่านมานะคะก็ไปตรวจเลือดค่ะเจอว่ามีค่ากรดยูริก 4.4 แล้วก็เพิ่งจะเจอว่าเป็นไตระยะ2นะคะวงเล็บมาด้วยว่าผมเพิ่งทราบครั้งแรกแล้วก็กลัวมากขณะนี้ยังไม่ได้ปรึกษาคุณหมอเรื่องโรคไตแล้วก็เสียขวัญค่ะจึงมาขอคำปรึกษาแล้วก็ถามหมอมานะคะว่าข้อ1ควรจะทำยังไงนะคะควรจะไปปรึกษาคุณหมอไตเลยหรือเปล่าหรือว่ารอก่อนได้นะคะข้อที่2ก็คือจะทำงานหนักได้แค่ไหนแล้วก็ข้อที่3ก็จะออกกำลังกายได้แค่ไหนนะคะสำหรับท่านนี้นะคะอันนี้พูดในมุมของหมอที่เป็นหมอโรคไตนะคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไตเรื้อรังระยะ2อะค่ะขั้นแรกหมออยากจะให้ไปดูผลเลือดก่อนนะคะโดยผลเลือดที่ท่านจะต้องดูอะค่ะก็ไปดูที่ค่า GFR นะคะโดย GFR ค่ะก็จะอยู่ในช่วงที่ประมาณสัก60 ถึง 90นะคะอันนี้ในผลเลือดบางที่ค่ะเขาจะแปลอัตโนมัติให้เป็นว่าเป็นไตระยะ2ซึ่งที่จริงท่านอาจจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้นะคะอันนี้อาจจะต้องไปดูในรายละเอียดเช่นถ้าเกิดว่าผลเลือดค่ะ GFR อยู่ในช่วง60 ถึง 90นะคะแล้วก็มีอย่างอื่นร่วมด้วยเช่นเริ่มมีโปรตีนรั่วในปัสสาวะแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะมาเกิน3 เดือนแล้วอันนี้จะเข้าคำนิยามของการที่เป็นไตเรื้อรังนะคะอย่างไรก็ตามจะมีสำหรับบางท่านนะคะที่GFR ค่ะอยู่ประมาณ60 ถึง 90แต่ว่าโปรตีนในปัสสาวะของท่านก็ปกติดีนะคะไม่มีโปรตีนรั่วอาจจะมีผลอัลตราซาวด์แล้วปกติอย่างนี้ท่านยังไม่ได้ถือว่าเป็นไตระยะ2นะคะอันนี้หมอเคยทำวิดีโอเล่ารายละเอียดไปแล้วนะคะสามารถไปดูเพิ่มเติมได้เพราะว่ามีหลายท่านนะคะที่กังวลใจว่าเป็นไตระยะ2สุดท้ายจากคำนิยามเนี่ยท่านไม่ได้เป็นไตเรื้อรังอันนี้ก็มีนะคะย้อนกลับมาว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นไตเรื้อรังระยะที่2จริงนะคะอันนี้หมอก็ขออนุญาตแนะนำเบื้องต้นตามนี้นะคะว่าผู้ป่วยไตเรื้อรังระยะ2ค่ะมักจะเป็นผู้ป่วยที่เพิ่งจะเป็นไตเรื้อรังระยะต้นๆเท่านั้นเองนะคะไตเรื้อรังมีอยู่5ระยะนะคะ1 2 3 4 5แบบนี้นะคะระยะ1คือระยะเริ่มต้นนะคะระยะ5คือเป็นระยะสุดท้ายค่ะอันนี้เป็นระยะ2เนี่ยถือว่าเป็นระยะต้นมากๆนะคะแล้วก็ท่านจะต้องทำอะไรบ้างก็ไปสำรวจดูก่อนนะคะว่ามีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองนะคะเช่นถ้าเป็นเบาหวานก็คุมเบาหวานให้ดีนะคะเป็นความดันก็คุมความดันให้ดีสิ่งที่หมอจะเตือนคนไข้หมอเสมอเลยนะคะก็ระวังความตกใจดีๆนะคะว่าถ้าเกิดตกใจมากค่ะบางทีจะไปเซิร์ชอินเทอร์เน็ตดูนะคะแล้วก็จะเจอพวกสมุนไพรอาหารเสริมยาบำรุงนะคะที่โฆษณาสรรพคุณว่าสามารถที่จะช่วยให้ไตของท่านดีขึ้นนะคะโดยขออนุญาตแนะนำว่าส่วนตัวนะคะหมอไม่ได้แนะนำให้ทานอาหารเสริมหรือยาบำรุงใดๆนะคะเพื่อจะหวังว่าไตของท่านจะดีขึ้นค่ะก็จะแนะนำเพียงแต่ว่าไปดูปัจจัยต่างๆนะคะว่าท่านมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้ตัวเองแย่ลงแล้วก็คุมปัจจัยนั้นให้ดีนะคะหลีกเลี่ยงยาบำรุงอาหารเสริมใดๆนะคะที่จะมาทำให้ไตของท่านทำงานหนักมากขึ้นค่ะรวมทั้งไม่แนะนำให้ซื้อยาทานเองนะคะโดยเฉพาะยากลุ่มที่ชื่อว่ากลุ่มยาเอนเซดนะคะอันนี้จะเป็นยากลุ่มที่อันตรายค่ะส่วนอาหารโดยทั่วไปของไตระยะนี้ค่ะคุมแค่อาหารเค็มแล้วก็อาหารไขมันแค่นั้นเองนะคะซึ่งรายละเอียดต่างๆค่ะอันนี้หมอมีวิดีโอที่ทำไปหมดแล้วนะคะสามารถค่อยๆไปดูได้นะคะจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะแต่ว่าค่อยๆดูไปนะคะวันนี้ดูได้เท่านี้นะคะอีกวันนึงก็ค่อยๆดูไปค่ะโดยเนื้อหาจะค่อนข้างเยอะแต่ว่าถ้ารู้เป็นองค์ความรู้ในการดูแลตัวเองเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากนะคะสำหรับคนไข้ที่หมอเจอเองนะคะในผู้ป่วยไตระยะ2ค่ะโดยทั่วไปค่ะก็การดำเนินโรคจะไม่ค่อยแย่นะคะบางทีวันนี้ตกใจใช่ไหมคะผ่านไป
หลายๆปีเลยนะคะ2 ปี3 ปี4 ปีบางทีผ่านไปตั้งนานนะคะไตยังไม่แย่ลงเลยก็มีนะคะข้อต่อไปนะคะก็คือทำงานหนักได้ขนาดไหนนะคะเช่นยกของแบกของอันนี้โรคไตเราไม่ได้ห้ามทำงานหนักนะคะหมายถึงว่าถ้าเกิดในช่วงนี้ใช่ไหมคะอาจจะมีการเตรียมเสบียงอาหารการยกของการอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะคะไม่ได้จะห้ามทำจะยกเว้นแค่ในกรณีที่แบบไปยกของที่หนักมากๆแล้วก็ถ้าเกิดท่านเป็นไตบางอย่างนะคะเช่นสมมุติว่าไปอัลตราซาวน์นะคะแล้วท่านเป็นไตเรื้อรังจากการที่มีถุงน้ำมีซีสที่ไตอันนี้จะต้องระวังว่าการไปยกของหนักหรือว่าการไปกระทบกระแทกอาจจะทำให้ซีสแตกถุงน้ำแตกแล้วก็เกิดปัญหาได้หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านเป็นไตเรื้อรังแบบว่ามีไตข้างเดียวไตข้างที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะอันนี้ก็จะต้องระวังว่าอย่าไปกระทบกระแทกของหนักนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นไตเรื้อรังจากสาเหตุทั่วๆไปนะคะเช่นเป็นความดันหรือเป็นเบาหวานอันนี้ก็การที่ไปยกของหนักบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้หนักเกินไปอันนี้เราไม่ได้ห้ามนะคะจะต้องระวังก็คือถ้าหนักเกินไปจนเหมือนกับว่าเหงื่อออกมากเกินไปแล้วเราดื่มน้ำตามไม่ทันอันนี้อาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงไตน้อยลงได้แต่โอกาสแบบนั้นก็จะเกิดน้อยมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดยกแค่ยกน้ำเข้าบ้านยกของอะไรนิดๆหน่อยๆอันนี้ไม่ได้ห้ามนะคะแล้วก็ออกกำลังกายนะคะออกกำลังกายได้หนักแค่ไหนอันนี้คงขึ้นกับหลายๆปัจจัยนะคะอย่างเช่นว่าอายุเท่าไหร่นะคะมีโรคประจำตัวเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดอายุไม่มากโรคประจำตัวโดยเฉพาะหลักๆก็คือความดันกับหัวใจนะคะถ้าเป็นโรคหัวใจอันนี้อาจจะต้องระวังการออกกำลังกายที่หนักเกินไปที่จะทำให้หัวใจเต้นเร็วเต้นแรงแล้วมีผลทำให้โรคหัวใจกำเริบค่ะแต่ว่าสำหรับตัวโรคไตเองเนี่ยการออกกำลังกายที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับคนที่เป็นสูงอายุอยู่แล้วอันนี้เราไม่ได้ห้ามนะคะแล้วก็ออกได้แรงแค่ไหนอันนี้คงขึ้นกับว่าตัวเองนะคะไหวแค่ไหนนะคะอย่างเช่นว่าบางคนนะคะที่หมอเคยเจอก็คือไม่เคยออกกำลังกายเลยค่ะแล้วก็พอเป็นโรคไตก็หวังว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยให้ไตดีขึ้นก็คือไปหักโหมออกกำลังกายทันทีอันนี้ไม่แนะนำนะคะก็คือค่อยๆเริ่มออกกำลังกายก็คือค่อยๆเริ่มทีละน้อยทีละน้อยนะคะแล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะในวิดีโอต่อๆไปค่ะก็หมอจะพยายามหาคำถามที่น่าสนใจมาตอบให้พังๆในระหว่างที่บางท่านยังไม่ได้สะดวกไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ